เราขอแนะนำนักแสดงหลักอีกคู่หนึ่งที่มาพร้อมกับความสดใสและความปั่นป่วนเป็นคู่ที่อยู่กันนิ่งๆไม่ได้ และพร้อมแจกรอยยิ้มให้กับทุกคนตลอดเวลาไทเกอร์ฮะไทเกอร์เป็นคนสวยว้าวสวยจริงๆด้วยหมายถึงโครงหน้าเขาสวยถ้าตามในนิยายนะจากที่เราอ่านนิยายมาเขาเป็นคนโครงหน้าสวยแล้วก็เป็นคนเฟรนลี่ชอบคุยกับคนชอบทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเพื่อนในห้องเยอะมากๆของผมนะครับก็โอลี่จะเป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงครับเกินร้อยเลยก็ว่าได้โอลี่จะเป็นคนที่ขี้แอคกับมั่นใจว่าทุกคนต้องโอเคกับหน้าตาเขาหรือว่าต้องโอเคกับเขาทั้งเรื่องนิสัยทั้งเรื่องบุคลิกภายนอกอะไรอย่างนี้วงเล็บอาจจะมั่นหน้านิดนึงนั่นแหละตรงๆก็คือมั่นหน้าใจเรายังมีเธอแล้วใจเธอยังมีใครก็ในเรื่องเนี่ยเขาก็จะแบบมีมีฟึดฟัดตลอดเวลาซึ่งคุณก็เป็นภูมิแพ้เหมือนกันถูกไหมใช่ก็คือตรงกับตัวละครตรงเป๊ะเลยเป็นหนักด้วยแล้วซีนที่เนียนที่สุดเวลาเล่นแล้วเล่นออกมาดีที่สุดคือซีนฉากแน่นอนครับมันธรรมชาติมากใช่ธรรมชาติมากในเรื่องจะให้ฉายาไทเกอร์ว่าคิตตี้ทำไมอ่ะเพราะว่าไทเกอร์มันไม่เข้าก็เป็นคุณอ่ะควรรู้ได้แหละว่าไทเกอร์มันไม่ใช่คุณนี่ผมคือไทเกอร์ครับให้คนดูโหวตไทเกอร์กด1คิตตี้กด2รอดูครับแต่ผมจะลบเลข2ออกจากแป้นพิมพ์ทุกคนความยากง่ายของบทที่ได้รับเป็นยังไงบ้างครับความยากง่ายของคาแรคเตอร์ให้นิวตอบก่อนของโอลี่ความยากจะเป็นตรงที่ต้องแสดงออกมาให้ดูมั่นใจที่สุดอย่างผมเนี่ยตัวจริงก็อาจจะไม่เหมือนในหนังใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันตรงข้ามกับตัวผมมากเลยเพราะว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแต่ว่าโอลี่จะเป็นคนที่โคตรมั่นใจสุดๆจริงเหรอไม่มั่นใจในตัวเองเหรอไม่มั่นใจให้พูดใหม่มีใจไม่ได้แต่มีเธอดีกว่านิดนึงแต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เหมือนโอลี่100%ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างคล้ายกันแต่มันจะต่างกันในบางจุดก็คือเราจะรู้อยู่แล้วว่าไทเกอร์เป็นคนแบบ extrovert ชอบคุยกับคนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ค่อนข้างตรงกับเจอแล้วก็ส่วนที่ต่างรู้สึกว่าไทเกอร์จะเป็นคนชอบขี้งอนอาจจะคิดเล็กคิดน้อยบ้างบางครั้งแต่เจออาจจะไม่ค่อยเป็นเราจะรู้สึกว่าอะไรที่เราปล่อยผ่านเราก็ปล่อยผ่านไปเลยไทเกอร์ขี้กลัวไหมก็ขี้กลัวในระดับหนึ่งขี้กลัวแต่เจอหรอไม่หรือเปล่าไม่เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ชอบแบบจับจิ้งจกเล่นอะไรเงี้ยคนนี้กลัวจิ้งจกแอบบอกเอาละเดี๋ยวแฟนคลับซื้อใช่ซื้อจิ้งจกปลอมมาให้ได้เรียนรู้อะไรจากตัวละครของตัวเองบ้างส่วนตัวเจอคิดว่าด้วยความที่ตัวไทเกอร์เนี่ยเขาได้รับความคาดหวังจากพ่อเขาอยากให้เป็นทหารซึ่งเราก็อยากทำให้พ่อภูมิใจเนาะเราก็ไปพยายามสอบทหารสอบเตรียมนั่นนู่นนี่แต่ว่าตัวละครไทเกอร์นะค่อนข้างอ่อนแอเพราะฉะนั้นจะไปสอบหลายครั้งก็ไม่ยอมติดสักทีจนได้มีโอลลี่เข้ามาแบบมาบอกว่าอะไรที่มันไม่ได้เป็นตัวของตัวเราก็อย่าไปฝืนมันเลยอย่าฝืนอะไรที่ไม่ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเราได้เรียนรู้ว่าเราควรเป็นตัวของตัวเองอย่าไปฝืนอะไรที่ไม่ใช่เราสำหรับของผมนะครับคือโอลลี่เนี่ยจะเป็นคนที่จมปักอยู่กับอะไรเดิมๆเกิดจากการที่ตัวเองชอบฟีลลิ่งที่มันอกหักใช่แล้วตัวเองก็จมปักอยู่กับการที่ตัวเองเป็นอย่างนี้อกหักแล้วก็เศร้าอกหักจากใครอกหักจากป๊อปครับแต่จริงๆเนี่ยโอลลี่ไม่ใช่เป็นคนที่คิดมากแต่ว่าโอลลี่เนี่ยเขาแค่ชอบฟีลลิ่งที่ตัวเองกำลังเศร้าอะไรอย่างนี้ซึ่งโอลลี่เนี่ยเขาก็มองข้ามคนที่อยู่ใกล้ตัวเขาคนที่รักเขาคนที่ทำดีกับเขาจนสุดท้ายเขาก็ได้กลับมามองอะไรอย่างนี้ใช่น่าจะได้เรียนรู้จากเรื่องการจมปักครับอย่ามองข้ามคนใกล้ตัวใช้คำนั้นดีกว่าอย่ามองข้ามคนใกล้ตัวนะครับเพราะว่าคนใกล้ตัวของเราเนี่ยรักเราตลอดคอยทำสิ่งดีๆให้กับเราอาจจะไม่ได้สนใจอาจจะไม่ได้มองตรงนั้นแต่ว่าเดี๋ยวสักวันคุณก็จะรู้ครับส่วนของไทเกอร์เนี่ยก็รู้สึกว่าสิ่งที่คนดูจะได้รับก็คือพยายามค้นหาตัวเองให้เจออย่ากดดันตัวเองจากความหวังของพ่อแม่มากเกินไปคือบางทีเราสามารถกดดันจนเข้าไปถึงขั้นเป็นแบบซึมเศร้าได้เลยเพราะฉะนั้นเราพยายามหาในสิ่งที่ชอบและมีความสุขที่จะท
ได้ร่วมงานกับออกัสและแม็กเป็นยังไงบ้างครับ ก็ได้ไปดูแม็กกับพี่ออกัสเล่นหลังกล้องเนาะก็เห็นการเล่นของพวกเขาซึ่งคู่ของออกัสแม็กเนี่ยจะมีความดราม่าที่แบบว่าดรามาติกนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเราได้ไปดูกันบิวอารมณ์การเล่นอารมณ์ของเขามันก็มีความโปรเฟชชั่นอลแบบผู้กำกับสั่งให้น้ำตาไหลข้างขวาเขาก็น้ำตาไหลข้างขวาสั่งให้แบบน้ำตาหยุดน้ำตาก็หยุดด้วยความที่ประสบการณ์ในวงการบันเทิงเขาเป็น10 ปีอะเนาะเราก็หวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเขา ของผมนะครับก็มีถามบ้างว่าแบบการทำอย่างนี้มันต้องทำยังไงเขาก็ให้คำแนะนำครับตัวผมก็พยายามเรียนรู้ เพราะว่าสำหรับผมก็คือมือใหม่นะครับใช่แม็กเนี่ยเป็นคนที่คุยด้วยยากที่สุดสำหรับผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนนี้แบบน่าจะคุยยากอะไรอย่างนี้แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วเราก็เคยรู้จักกันมานิดหน่อยผมเนี่ยได้กล้าเข้าไปคุยกับแม็กแล้วก็ได้ไปชวนเล่นเกมชวนทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้ตอนนั้นเขาก็มาดูคือเขาทักหาผมว่าอยู่ MBK หรออะไรอย่างนี้เพราะว่าเหมือนเขาเห็นมันผ่านเขาก็เลยเดินแวะมาดูแป๊บหนึ่งครับผมก็เข้าไปคุยกับเขาตอนที่ผมยังไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้ใช่พอผมขึ้นเวทีเขาก็ยืนดู แล้วก่อนขึ้นเวทีคุยอะไรกัน ก็คุยไปเรื่อย ไม่ก็ถามเฉยๆไงก็อยากรู้ เออ ใช่อันนี้บอกทักก่อนขึ้นคนนั้นบอกลงก่อนแล้วค่อยคุยสรุปยังไงกันแน่ เอาแล้วแม็กไม่เตรียมเลยไม่ใช่เราทักคุยกันไงใน IG อ่ะ หน้าแบบ หน้า ถลายทอกฟองหมดแล้ว ช่วยเมาส์ใครสักคนในกองถ่ายให้เราฟังหน่อย ถ้าเจอก็ต้องเมาพี่ออกัสอะดิแต่จริงๆได้เจอพี่ออกัสค่อนข้างน้อยนะในซีนเพราะเราจะสนิทกับแม็กในตัวละครป๊อปปี้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็ได้เจอพี่ออกัสบ้างพี่ออกัสก็เป็นพี่ชายที่ดีในเรื่องอดุคือด้วยความที่เราในเรื่องเราเป็นตัวละครที่อ่อนแอใช่ไหมโอ้โหคือเขาแบบเห็นเราแล้วแบบอยากจะถีบตกเตียงอะแต่ด้วยความที่อยู่นอกจอเราก็ไปแกล้งพี่เขาเอาอันนี้สรุปเมาส์ใครเมาส์ตัวเองหรือเมาส์พี่ออกัสวะเนี่ยก็คือนอกจอไปแกล้งเขาแต่พออยู่ในซีรีส์เท่านั้นแหละมันมีฉากฉากในโรงเรียนแล้วก็เป็นฉากเล่นกีฬาแล้วเหมือนไทเกอร์ล้มไปทับป๊อปใช่ไหมแล้วฮีโร่ก็เห็นฮีโร่วิ่งมาเชื่อไหมว่าไอซีนนั้นอะถ่ายประมาณ4 เทคแล้วมันเป็นฉากที่สมมตินอนลงไปนอนเจอนอนทับแม็กใช่ไหมพี่ออกัสเดินมาอย่างนี้ยกเจอลอยอ่ะยกลอยไม่พอนะโยนไปข้างๆหินเลยอ่ะไม่มีอะไรรอง อันนี้ ก็ คือใน เรื่อง character ในคาแรคเตอร์ก็คือโดนแบบปักจำได้เลยวันนั้นกลับไปเข่าช้ำเลยอ่ะจริงเกินเซฟนักแสดงหน่อย การแสดงถือว่าทำถึงนะถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในวงการระดับหนึ่งก็นับถือ มีคนอยากแวะมาเมาส์เจอเพิ่มสักหน่อย เจอเนี่ยจริงๆไม่เคยรู้จักกันมาก่อนครับใช่แล้วก็เพิ่งจะมาเจอกันซึ่งงงเลยเมื่อกี้โอ้โหตอนเช้าทีมงานเข็นเข้ามาบอกว่าอันนี้ของเจอนะครับมาเป็นกระเป๋าเดินทางพี่ช่างผมบอกว่านึกว่าช่างหน้าอีกคู่หนึ่งมาโอ้โหก็คือสุดๆถ้าเรื่องเมคอัพนี่เจอไม่แพ้ใครแน่นอนไม่บอกเลยไม่ยอมด้วยเจอไม่แพ้ใครแน่นอน ไม่จริงเจอคัดค้านอันนี้ไม่จริงเลย คนเราเวลาพกลิปต้องพกกี่แท่งฮะให้ทาย1 ถึง 10เอ้ยแต่ว่าเจอน่าจะเกินเจอน่าจะ15 อันนั้นคือรวมทั้งบ้านหรือเปล่าคะ 15แค่เอามา แค่พก แค่พกปกติเวลาเติมประมาณ10 เฉดไล่ตั้งแต่แดงเลือดหมูไปถึงแดงแบบแดงขี้หมู อุ๊ย ต้องเล่าก่อนว่าเจอเป็นคนที่หน้าผิวแพ้ง่าย เพราะฉะนั้นเราก็จะค่อนข้างคอนเซิร์นเรื่องพวกคอสเมติกทุกอย่างอะไรเงี้ยว่าอันไหนที่มันเซนซิทีฟจริงๆอ่อนโยนจริงๆเราถึงจะใช้แล้วเราเป็นคนโดนป้ายยาเก่งไงวันนี้พี่ช่างแต่งหน้าคู่นี้มาเขาบอกเจออันนี้ใช้ดีนะเจอก็เลยดูแล้วก็ถ่ายรูปพอกลับไปแล้วก็ไปซื้อพอมาอีกวันนึงช่างแต่งหน้าอีกคนนึงเจออันนี้ดีนะอันนี้แบบปิดดีนะเจอก็จริงเหรอพี่แล้วตอนเขาใช้อ่ะมันดีมากมันดูดีมากแบบเราก็เลยกลับไปซื้ออ่ะอีกวันนึงถ้าอีกคู่นึงเจอบอกพี่เดี๋ยวก่อนอย่าป้ายเจออีกนะขอเจอใช้ของให้หมดก่อนเชื่อไหมทุกวันนี้เจอซื้อจนได้เป็นกระเป๋าเดินทางแล้วไปไหนก็คือต้องพกอันนั้นไปแล้วก็ให้พี่ช่างแต่งหน้าเลือกเอาว่าพี่อยากเลือกไหนพี่เลือกเลยนะผมมีหมดเลยพี่เลือกเลยว่าพี่อยากใช้อันไหนแล้วอันไหนที่เราแบบไม่ค่อยได้ใช้ก็ให้พี่เขาบ้างให้แบ่งปันกันอะไรอย่างเงี้ย ทั้งคู่บอกเราหน่อยว่าชอบซีนไหนเป็นพิเศษ ผมชอบซีนที่เราเชียร์บอลอะจำได้ไหมที่เรานั่งกันอยู่บนเตียงเรามี3คนมีป๊อปแม็กเดี๋ยวป๊อปโอลี่แล้วก็ไทเกอร์ ซีนไหน
ซีนที่เราเชียร์วอลเลย์บอลน่ะ มีด้วยเหรอ เอาละ แป๊บนึงนะอ๋อฟุตบอลหรือเปล่าว อลเลย์บอล เอาวอลเลย์บอลเหรอเล่าต่อ นั่นแหละก็ซีนนั้นเนี่ยที่ผมชอบเพราะว่ามันเป็นฟิลที่เราเนี่ยไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนหมายถึงในคาแรคเตอร์นะในคาแรคเตอร์เราไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน หมายถึงไม่เคยเมา ไม่เคยมานั่งสังสรรค์อะไรกันอย่างนี้ อ๋อ ใช่ก็เป็นซีนที่ชอบครับเพราะว่าสนุกดี เราเล่นเนียนด้วยนะซีนเมาอ่ะ หมายถึงใคร คุณอะ จะชอบซีนอะไรอ่ะ ขอคิดก่อนนะ อ๋อ มันมีซีนหนึ่งในห้องคือด้วยความที่เราอ่ะโดนไอฮีโร่เนี่ยปรามาสว่า เรามันเป็นคนอ่อนแอ เรามันเป็นคนสู้คนไม่ได้ ต้องคอยหลบอยู่หลังป๊อปคอยให้ออลลี่ช่วย พอเราได้ยินอย่างนั้นปุ๊บโอ้โหของขึ้นเลยจากที่แบบไทเกอร์นี่คือไม่เคยสู้คนมาก่อนรู้สึกปลุกความฮึกเหิมของไทเกอร์ขึ้นมา วันนั้นเดินไปที่ห้องแล้วก็เดินไปพูดต่อหน้าออลลี่เลยว่าแบบไม่ต้องมาปกป้องแล้วนะแบบเราจะยืนด้วยลำแข้งลำขาของตัวเอง พร้อมกับแบบเหมือนจะท้าต่อย เสร็จปุ๊บแล้วก็ต่อยข้างหมัดขวาไปว้าวออลลี่หลบได้ด้วยความที่ไทเกอร์มันอ่อนแอเนาะต่อยวึบแล้วเราก็เซไม่เท่าไหร่ล้มปุ๊บเป็นจังหวะที่ออลลี่เนี่ยจับมาโดนน้องเขาแทนว่าอะไรเขาแทนน้องจู น้องจ้อน น้องจ้อนแบบมันจับโดนน้องจ้อนพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่ใช่อะไรนะ ให้สาธิตไหม มันโดนจริงๆด้วย โดน ใน จริง ซีนมันโดนใช่ก็แบบตกใจนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่คิดว่าซีนนี้มันจะได้จับจริง ไม่แต่เราคุ้นเคยกันแล้วใช่ไหม แหมไม่ขนาดนั้นหรอกไม่ได้เทคเดียวด้วยทุกคนมัน3-4 เทคอยู่เหมือนกันครับก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วย Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติดฝากพวกเรา2คนทั้ง New Year ทั้งเจอนะอยากให้ทุกคนไปดูซีรีส์เรื่องนี้เยอะๆบอกเลยว่าเรื่องนี้ทุกคนตั้งใจทำกันมาก ฝากด้วยนะครับ Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติดนะครับ ครับผมก็ถ้าอยากดูความสามารถ acting นะให้ไปดูคู่หลัก แล้วถ้า อยากดูอะไรไร้สาระ มาที่เราเลยครับผม เราเปิดบ้านต้อนรับ ไม่แต่เราก็แบบพัฒนาขึ้นไปเรื่อย ใช่ ๆเราพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็สู้ๆอยู่ ใช่เราไม่ได้อยู่กับที่อะไรแต่เราอาจจะเดินถอยหลังไร้สาระมากขึ้นอันนี้จริงทุกคน จริงเห็นด้วยครับ จริงยิ่งอยู่กับพี่หยวนนะโอ้โห หมายถึงพี่หยวนจะค่อนข้างเฮฮาสนุกสนานอะไรอย่างนี้ ไปละทุกคน บ๊ายบาย เธอก็พร้อมฉันก็พร้อมแค่มีกันใกล้ๆสุดฟ้าแค่มีเธอก็พร้อมจะผ่านไปถ้าไม่รักกับเธอ จะให้ไปรักกับคนไหน